ดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเสียงท่ออิกซิลนี่เป็นท่อฟูนะครับเดี๋ยวอีกเสียงหนึ่งนะครับ โดยทำการถอดน็อตหกเหลี่ยมออกเวลาขี่นอกเมืองหรือเวลาออกทริปครับตัวเดียว